พิงที่พอทุกคนคะช่วงประมาณบ่าย2 โมงครึ่งค่ะพายุฤดูร้อนได้พัดถล่มในพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยลมเนี่ยกันโชกแรงอย่างหนักพัดเอาต้นมะขามยักษ์อายุนับร้อยปีค่ะพังถล่มลงมาทับศาลาแดงนะคะซึ่งเป็นศาลาวัดพระเจ้าโทที่มีการสร้างเอาไว้ครอบพระนอนโบราณอายุ1,300 ปีค่ะจนพังเสียหายตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าสภาพความเสียหายของพระนอนอายุเป็นพันปีแบบนี้มีอะไรเสียหายไปบ้างหรือเปล่าพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่มีตรงไหนที่ได้รับผลกระทบที่ได้รับความเดือดร้อนอีกบ้างลองส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ